ต้องการเรียนรู้การทำวิดีโอแอนิเมชันสไตล์ Blue O'Clock วันนี้เปิดให้ลงทะเบียนเรียนฟรีแล้วในคอร์ส Basic Whiteboard Animation อย่าลืมไปลงเรียนกันนะครับ 5 คำแนะนำจากแจ็คหม่าในการเริ่มต้นทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จสำหรับวิดีโอนี้แจ็คหม่าได้ให้สัมภาษณ์ในงาน Jumstarter เมื่อปี 2017 สำหรับผู้ประกอบการรุ่นใหม่หรือสำหรับผู้ที่กำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจนั้นว่าจะต้องคิดจะต้องทำอย่างไรจึงจะเริ่มต้นได้ดีและทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จและนี่คือ 5 คำแนะนำจากแจ็คหม่าคำแนะนำที่ 1 ผู้ประกอบการที่ดีจะต้องมองโลกในแง่บวกเสมอสำหรับผู้ประกอบการที่ดีนั้นจะต้องมองไปในข้างหน้าในอนาคตว่ามีปัญหาใดบ้างที่เราสามารถทำและแก้ไขปัญหานั้นได้ด้วยวิธีการที่แตกต่างและดีกว่าคนอื่นๆที่อยู่ในท้องตลาดคำแนะนำที่ 2 จงหาคนที่ใช่มาร่วมทีมคุณจำเป็นที่จะต้องหากลุ่มคนที่สามารถเข้ามาร่วมทำงานกับทีมคุณได้โดยผู้คนเหล่านั้นจะต้องมีวิสัยทัศน์หรือเห็นพ้องต้องกันว่าสิ่งที่กำลังจะทำนั้นมันสามารถเป็นจริงได้ไม่ใช่แค่เพียงฝันลมๆแรงๆอย่านำพวกเขาเข้าทีมหากคนคนนั้นหวังเพียงเพื่อแค่อยากจะได้งานทำแค่อยากจะมีรายได้ประทังชีวิตไปวันๆแต่จงหาคนที่เชื่อในความฝันเชื่อในวิสัยทัศน์ว่าสามารถทำภารกิจให้ประสบความสำเร็จได้ซึ่งคุณไม่จำเป็นที่จะต้องหาคนที่เก่งที่สุดในโลกมาร่วมทีมแต่จงหาคนที่สามารถทำงานร่วมกับคุณได้และสามารถฝึกฝนให้พวกเขาเก่งขึ้นได้พร้อมเรียนรู้ไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วและในทางตรงกันข้ามคนในทีมก็สามารถสอนคุณให้เก่งขึ้นได้ด้วยคำแนะนำที่ 3 ผู้ประกอบการต้องพร้อมที่จะเสียสละอย่าเริ่มต้นคำถามด้วยการที่ถามว่าคุณจะได้อะไรจากการทำสิ่งนี้แต่จงเริ่มต้นด้วยคำถามที่ว่าคุณสามารถให้อะไรได้บ้างนอกจากนั้นคุณจะต้องสามารถอดทนรอคอยความสำเร็จนั้นได้โดยให้คุณลองตั้งคำถามกับตัวเองง่ายๆดูว่าคุณสามารถเสียสละเพื่อทำงานชิ้นนี้อย่างหนักเป็นเวลาต่อเนื่องสัก3 ปีเต็มแบบไม่มีหยุดพักและสามารถพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในช่วง10 ปีต่อจากนี้ได้หรือไม่ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่สามารถอดทนเพื่อรอคอยความสำเร็จที่ใช้เวลานานขนาดนี้ได้อย่างกรณีตัวอย่างของแจ็คหม่าเองที่กว่าจะนำอาลีบาบาเข้าตลาดหุ้นได้สำเร็จก็ปาเข้าไปในปีที่15ของการทำธุรกิจแล้วโดยคนส่วนใหญ่มักจะชอบพูดว่าฉันจะประสบความสำเร็จภายในเดือนหน้าบ้างก็พูดว่าฉันจะสำเร็จภายในปีหน้านี้อย่างแน่นอนซึ่งแจ็คหม่าบอกว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ที่คุณจะประสบความสำเร็จภายในชั่วข้ามคืนแต่หากทำได้ก็ถือว่าได้มาด้วยดวงล้วนๆซึ่งการทำธุรกิจนั้นดวงไม่นับว่าเป็นกลยุทธ์ในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จโดยแจ็คหม่าได้เล่าย้อนกลับไปในปี 1999 ในวันแรกที่ก่อตั้งอาลีบาบาขึ้นมาที่ได้เงินก้อนแรกจากการลงขันกับเพื่อนๆจำนวน18 คนเป็นเงินจำนวน 50,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 1,500,000 บาทซึ่งเงินก้อนนี้จะสามารถรันธุรกิจได้เพียง10 เดือนเท่านั้นดังนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์จะต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดต้องคิดให้รอบคอบทุกครั้งที่จ่ายเงินออกไปจนกิจการดำเนินมาจนถึงณจุดที่อีก4 เดือนเงินสดจะหมดบริษัทและกิจการจะเข้าสู่สภาวะล้มละลายซึ่งหากณตอนนั้นพวกเขายอมแพ้สิ่งที่ลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้ก็ถือได้ว่าทำมาศูนย์เปล่าดังนั้นพวกเขาจึงต้องแข่งกับเวลาเพื่อที่จะต้องนำพาอาลีบาบาให้รอดพ้นวิกฤตก่อนที่เงินจะหมดให้จงได้และก็อย่างที่เห็นในวันนี้พวกเขาผ่านมันมาได้ในที่สุดคำแนะนำที่ 4 เริ่มต้นก่อนได้เปรียบเหตุผลที่อาลีบาบาประสบความสำเร็จในธุรกิจอินเทอร์เน็ตธุรกิจอีคอมเมิร์ซเป็นเพราะหากย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีก่อนที่เพิ่งเริ่มก่อตั้งบริษัทนั้นคำว่าอินเทอร์เน็ตยังไม่เป็นที่แพร่หลายเลยด้วยซ้ำคนยังงงกันอยู่เลยว่าค้าขายออนไลน์คืออะไรใครจะยอมจ่ายเงินผ่านเว็บไซต์เพื่อซื้อของจากคนแปลกหน้าแถมยังไม่เคยจับต้องสินค้าอีกต่างหากซึ่งในขณะที่คนอื่นๆไม่เชื่อว่าอีคอมเมิร์ซมันจะมาแต่พวกของแจ็คหม่านั้นเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมว่าอีคอมเมิร์ซมันมาแน่ๆโดยไม่สนใจว่าคนอื่นๆจะคิดยังไง
เพราะพวกเขาโฟกัสไปในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตว่าพวกเขาสามารถช่วยเหลือผู้คนอย่างไรได้บ้างและจากนั้นพวกเขาก็เริ่มต้นศึกษาอย่างจริงจังเกี่ยวกับการทำอีคอมเมิร์ซคำแนะนำที่ 5 อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อมจงอย่ารอให้มีทุกอย่างเพียบพร้อมคุณถึงจะเริ่มต้นทำมันแต่เมื่อไรก็ตามหากคุณมองเห็นโอกาสจงเริ่มต้นทำทันทีทำให้เร็วกว่านโยบายของรัฐบาลเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลออกนโยบายสนับสนุนในเรื่องนั้นๆนั่นก็หมายถึงตลาดนั้นได้วายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งถ้าหากเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นให้คุณรีบย้ายไปเล่นตลาดอื่นทันทีและนี่ก็คือ 5 คำแนะนำจากแจ็คหม่าในการเริ่มต้นทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จและหากคุณต้องการเรียนรู้การทำวิดีโอแอนิเมชันสไตล์ Blue O'Clock แบบละเอียดยิบเผยทุกขั้นตอนการทำงานคุณสามารถลงทะเบียนเรียนได้ในคอร์ส Advanced Whiteboard Animation ตามรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยครับและหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้สวัสดีครับ